ผมมีโอกาสนะครับได้ไปงานที่เรียกว่า Psycho Design Project ในปี 2024 มานะครับก็งานจัดที่พารากอนนะครับซึ่งความน่าสนใจของงานนี้เนี่ยก็คือจะมีการขนเอานาฬิกาที่เรียกว่าคอนเซปต์แบบน่ารักมากอ่ะคือคอนเซปต์ของนาฬิกาเขานะเป็นนาฬิกาที่คน 99% บนโลกนี้ไม่ควรใช้หรือว่าไม่คิดว่าจะได้ใช้อะไรแบบนี้นะครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ประมาณว่าทางไซโก้เนี่ยเขาก็มีพนักงานที่เป็นดีไซเนอร์เยอะใช่ไหมครับเขาก็ตั้งโจทย์ให้ดีไซเนอร์ออกแบบนาฬิกามาเล่นๆว่าถ้าเกิดคุณอยากจะทำนาฬิกาที่แบบเรียกว่าหลุดโลกไปเลยโดยไม่ต้องคำนึงถึงการผลิตขายจริงหรือว่าโปรดักชันอะไรใดๆเลยนะครับคือทำมาให้เต็มที่เลยอะใส่ความครีเอทีฟให้แบบสุดๆไปเลยคุณจะทำอะไรแบบนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยดีไซเนอร์ของไซโก้ก็เลยออกแบบนาฬิกามาแบบครีเอทีฟจัดเต็มเวอร์วังแบบเรียกว่าไม่เคยพบเคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปดูนาฬิกาตัวจริงมาแล้วนะครับวันนี้ก็เลยจะเอามาเล่าให้ฟังว่าแต่ละเรือนเนี่ยมันมีสตอรี่ยังไงแล้วก็มันเจ๋งแค่ไหนนะซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดภาพจากในเว็บที่มันเป็นของตัวนาฬิกาเนี่ยให้ดูนะครับจริงๆเว็บเนี่ยใครที่อยากดูก็เข้าไปดูเองได้นะครับอันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นเว็บของทาง Psycho Watch Design นะครับซึ่งเรือนแรกที่เอามาให้ดูนะครับเป็นนาฬิกาของการเล่นซ่อนหานี่หน้าตาเป็นแบบนี้คนออกแบบก็คนนี้นะครับมาซาโนริคาวามุระนะครับก็วันนั้นในงานผมได้เจอคนนี้ด้วยนะครับเขาก็ออกแบบนาฬิกามาโดยการบอกว่าถ้าเกิดจะมีนาฬิกาสักเรือนหนึ่งที่สามารถใช้ในการเล่นซ่อนหาหรือว่าเล่นแบบไฮแอนด์ซีกอะนะครับนาฬิกาควรจะเป็นยังไงเขาก็เลยดีไซน์มาแบบเป็นอะไรที่อย่างเงี้ยเพื่อนๆลองดูคือผมแบบเห็นครั้งแรกแล้วแบบเฮ้ยนี่มัน R2D2 หรือเปล่านะครับตอนแรกผมนึกว่านาฬิกา Star Wars นะไอ้สีน้ำเงินตรงเนี้ยคือแบบเฮ้ยมัน Star Wars มากๆเลยแต่จริงๆแล้วแบบไม่ใช่นะครับคือวิธีการใช้งานของเขานะก็คือตอนที่เขาจะเริ่มเล่นซ่อนหาเนี่ยเขาจะต้องเปิดฝานาฬิกามาก่อนแบบนี้นะแล้วก็เอาตาเนี่ยของเราสองข้างส่องลงไปนะครับซึ่งตาขวาเราจะโดนไอ้ตรงที่เป็นพลาสติกด้านขวาสีดำบล็อกไว้แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยก็ส่องลงไปในรูด้านซ้ายที่เป็นกระจกนะครับเราก็ทำการจับเวลาเลยนะครับว่าตอนนี้เพื่อนๆไปวิ่งซ่อนหากันละแล้วก็ดูเวลาที่มันแบบเป็นการขยายมาให้เราดูหน้าปัดได้ด้วยนะครับแล้วก็พอเพื่อนๆเนี่ยวิ่งไปซ่อนกันเรียบร้อยแล้วเราก็วิ่งตามหาเลยแล้วก็จังหวะที่เราเจอเพื่อนๆแล้วเราก็บิดไอ้ตรงที่มันเป็นตัวด้านบิดไอ้ด้านขวาเนี่ยที่เราเห็นในจอเนี่ยที่เขาบิดสเกลนะครับเป็นการบอกว่าตอนเนี้ยเราเจอกี่คนละ1 2 3 4 5 6 7ก็เป็นการนับจำนวนคนที่เราหาเจออะไรแบบนี้ซึ่งนี่คือเรือนแรกนะแค่นี้ผมว่าแบบเฮ้ยมันคือไอเดียที่มันแปลกมากจริงๆแล้วก็แน่นอนนาฬิกามันไม่สามารถเอาไปใส่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าหน้าตามันยูนิคมากจริงๆแต่อันนี้ก็เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำมาเพื่อแบบระเบิดไอเดียออกมาให้เต็มที่นะครับคอนเซปต์อันนี้เขาเจ๋งมากเลยคือเขาบอกว่าเขาอยากทำนาฬิกาที่ดึงดูดความสนใจของคนที่ไม่ได้สนใจนาฬิกามาก่อนให้มาสนใจนาฬิกาอะไรแบบนี้ซึ่งนาฬิกาเหล่านี้แหละมันก็เป็นตัวแทนในการเรียกร้องความสนใจได้ดีมากๆเลยนะครับอันนี้ก็เรือนแรกนะซึ่งถือว่าเจ๋งมากๆนะครับแล้วก็เรือนที่2นะครับเขาเรียกว่าเรือน Pattern Maker Watch ก็คือเหมือนกับเป็นเรือนของช่างเย็บเสื้อผ้าอะไรแบบนี้คือดูจากในรูปเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นพวกโดนัทใช่ไหมครับแล้วก็มีไอซิ่งโรยหน้าไม่ใช่นะอันนี้คือเป็นเหมือนแบบหมุดที่เขาเอาไว้แบบที่ตอนจะเย็บสูตรตัดสูตรจะมีช่างที่เขาแบบใส่เป็นข้อมือแล้วก็เอาแบบเข็มปักลงไปเพื่อเย็บนั่นดึงมาร้อยนั่นร้อยนี่นะครับอันนี้คอนเซปต์เดียวกันเลยซึ่งคำถามก็คือถ้าเราจะออกแบบนาฬิกาที่เป็นแบบนี้แล้วให้ช่างที่เขาแบบเป็นคนทำแพทเทิร์นใช้มันจะรวมร่างกันได้ยังไงผมก็นึกไม่ออกนะครับสุดท้ายนาฬิกาหน้าตาออกมาแบบนี้เพื่อนๆคือเป็นนาฬิกาที่ไอ้ขอบมันจะเหมือนเป็นลายดอกแล้วก็มันเป็นแบบนิ่มๆเพื่อให้เราสามารถเอาตัวที่เป็นหมุดมาแทงเข้าไปได้ด้วยนะครับซึ่งแบบโอ้โหมันเจ๋งมากเลยนะแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงด้วยแล้วก็กิมมิคอย่างหนึ่งของเขานะก็คือไอ้พวกคราวของเขาที่เอาไว้ตั้งเวลานู่นนี่นั่นนะครับเอาไว้หมุนตั้งค่ามันจะเป็นดีไซน์แบบเป็นหมุดเงินที่อยู่ด้านล่างด้านขวาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นจากในรูปนะครับมันจะเป็นหมุดที่เหมือนสามารถดึงออกแล้วก็หมุนตั้งเวลานาฬิกาได้ด้วยซึ่งก็ล้อตีไปกับเข็มจริงๆที่แบบเอาไว้ปักหมุดต่างๆนานานะครับเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับคนที่เป็นช่างดีไซเนอร์ก็สามารถใส่นาฬิกาปั๊บก็วัดตัวลูกค้าไปก็ดึงออกมาเสียบเข้าเสียบออกโอ้โหสบายนะครับสุดยอดนะครับนี่ก็เป็นเรือนที่2เป็นของ Pattern Design นะครับก็เจ๋งมากนะอันนี้ผมชอบมากเลยไอเดียดีสุดๆนะครับส่วนเรือนที่3นะครับอันนี้คือแบบพีคมากๆผมไปดูตัวจริงมาผมยืนมองแบบนานมากเกือบ5นาทีแบบเฮ้ยนาฬิกาสุกี้ยากิวอชนาฬิกาสุกี้เนี่ยนะชาบูเนี่ยนะยังไงคือแบบผมก็แบบเอาง่ายเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เห็นนาฬิกาแล้วเพื่อนๆต้องนึกภาพว่าต้องออกแบบนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาที่เกี่ยวกับสุกี้ยากิหรือว่าชาบูเรานี่โนไอเดียเลยนะว่าเฮ้ยเราจะดีไซน์ยังไงนะให้มันออกมาเป็นแนวนี้ได้นะครับแต่ว่าคุณอากิระโยชิดะเนี่ยในวันงานเขาก็ไปด้วยนะ
เขาก็ออกแบบมาแบบนี้นะครับก็คือเขาจะดีไซน์ให้นาฬิกาเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวที่บอกว่าจังหวะตอนนี้เราควรจะต้องทำอะไรใส่อะไรลงไปบนในหม้อสุกี้หม้อชาบูอะไรแบบนี้ครับคือนาฬิกาเนี่ยพอกดเริ่มทำงานปั๊บเนี่ยมันจะกวาดไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะบอกว่าจังหวะนี้นะใส่พวกผักลงไปได้จังหวะนี้ใส่พวกเนื้อจังหวะนี้ใส่พวกกิวนิคุนะครับพวกเนื้อพวกแผ่นใส่ลงไปพวกเห็ดชิตาเกะพวกอะไรแบบเนี้ยนาฬิกามันก็จะกวาดไปเรื่อยเข็มก็จะเดินแบบไม่ปกตินะเข็มมันจะไม่ได้เดินแบบเหมือนเข็มชั่วโมงนาฬิกาทั่วไปนะครับก็จะไล่ไปเรื่อยๆเลยแล้วก็ดีไซน์ต่างๆนานาสังเกตดูนะลายหน้าปัดเนี่ยจะเห็นว่าจะมีลายแบบแดงๆขาวๆแจมๆกันอันนี้คือลายเนื้อวากิวนะครับเพื่อนๆซึ่งแบบโอ้โหครีเอทีฟมากที่พีคไปกว่านั้นนะเขาบอกว่าสายหนังของเขาไอสายดำๆที่เราเห็นเนี่ยผลิตมาจากหนังวัววากิวนะคือแบบโอ้ว่าไปแล้วนะครับคือผมว่าเป็นอะไรที่มันครีเอทีฟมากๆเลยแล้วก็เป็นนาฬิกาที่เหมาะกับคนที่อยากกินชาบูมากๆแม้แต่ชื่อยังเจ๋งเลยชื่อเขาเขียนว่า SKYK Master ย่อมาจากสุกิยากิมาสเตอร์เจ๋งไหมนะครับคือโอ้โหสุดยอดเลยแล้วก็ตัวมิเตอร์เขาก็เรียกว่าเป็นสุกิยากิมิเตอร์คล้ายๆกับทักคิมิเตอร์อันนี้สุกิยากิมิเตอร์ไปเลยนะครับก็โอ้โหไอเดียครีเอทีฟสุดๆนะครับอันนี้ก็เรือนที่3สุกิยากิวอชสุดยอดมากยกนิ้วให้เลยต่อไปเรือนที่4นะครับอันนี้คืออีกอันนึงที่ผมว่าผมแบบชอบคอนเซปต์หรือว่าที่มาที่ไปมากๆเลยก็คือนาฬิกาที่เรียกว่าชื่อเขาเลยนะ A watch exclusively for panda lovers นะครับคือแปลเป็นไทยนาฬิกาที่ทำมาสำหรับคนรักแพนด้าโดยเฉพาะประมาณนี้นะชื่อยาวมากแต่ว่าที่มาที่ไปคืออย่างนี้คนที่เป็นดีไซเนอร์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเขามีนาฬิกาไซโก้แล้วก็นาฬิกาหลายเรือนมากๆที่หน้าตาเป็นแบบแพนด้านะครับอย่างที่เราเรียกกันนาฬิกาที่เป็นโครโนกราฟแล้วก็วงจับเวลาด้านในเป็นสีดำเนี่ยและหน้าปัดสีขาวเราก็จะเรียกว่าเป็นนาฬิกาแพนด้ากันใช่ไหมครับคนที่เป็นดีไซเนอร์เนี่ยเขาก็เอานาฬิกาแพนด้าเนี่ยไปให้ลูกเขาดูแล้วก็บอกลูกว่านี่ไงลูกนาฬิกาแพนด้าน่ารักไหมลูกชายเขาก็บอกว่าไม่เห็นจะแพนด้าเลยพ่อก็แค่นาฬิกาแล้ววงด้านในเป็นสีดำเท่านั้นเองมันแพนด้าตรงไหนหรอคนที่เป็นนักออกแบบเขาก็แบบเฮ้ยจริงด้วยว่ะมันเป็นแพนด้าแค่สีที่เราเรียกกันเองมันไม่ได้มีหน้าตาที่มันดูเป็นแพนด้าจริงๆซะหน่อยมันก็คือเป็นสีที่เราตั้งกันเองทั้งนั้นนะครับมันไม่ได้มีอะไรเป็นแพนด้าจริงๆเลยดังนั้นเขาก็เลยแล้วถ้าเกิดเราจะต้องดีไซน์นาฬิกาที่มันแพนด้าเลยไม่ต้องบอกว่าคืออะไรมันคือแพนด้านะครับใหญ่ๆเลยคือต้องทำยังไงล่ะสุดท้ายก็เลยออกมาเป็นนาฬิกาเรือนนี้ที่หน้าตาเป็นแพนด้าไปเลยนะครับซึ่งแบบเห็นแล้วโอ้สุดยอดนะครับคือไอ้ปุ่มโครโนกราฟด้านบนซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นเลเยอร์ที่แบบเอาปุ่มโครโนกราฟไปด้านบนมาก่อนนะครับเขาก็ปรับเป็นหูแพนด้าสีดำไปเลยแล้วก็ซับไดอัลด้านในแทนที่จะเป็นวงดำๆที่เป็นแบบเหมือนตาแพนด้าง่ายๆอันนี้คือเป็นแพนด้าแบบเอียงแบบแพนด้าเลยนะครับแล้วก็พลิกฝาหลังมาเขายังดีไซน์ให้ฝาหลังเป็นเหมือนลายคาดหลังของแพนด้านะครับซึ่งแบบโอ้โหอันนี้คือพีคมากแล้วก็บอกได้เลยว่าถ้าเกิดมีการผลิตเรือนนี้ออกมาเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมว่าห้างแตกแน่นอนนะครับคนไปต่อคิวซื้อกันยับแน่ๆนะแม้แต่ตัวสายสีขาวของเขาสายจริงๆคือดูจากในรูปอาจจะไม่ชัดมากแต่ว่า texture มันจะเป็นแบบขนนิดนึงแล้วก็ไอ้ตรงที่รัดสายมันก็เป็นแบบขุยๆนะครับซึ่งเจ๋งมากนะอันนี้ก็ทำมาได้น่ารักมากเลยนะครับสำหรับนาฬิกาแพนด้าตัวนี้นะต่อมาเรือนที่5นะครับเรือนที่5เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้พีคจัดๆเลยนะครับผมเห็นแล้วแบบผมกราบไอเดียเลย A watch exclusively for masking tape enthusiasts นะครับเป็นนาฬิกาสำหรับคนที่ชื่นชอบใน masking tape หรือว่าเป็นเทปแปะนู่นแปะนี่คือถ้าเกิดใครที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเคยเห็นนะครับว่าในร้านเครื่องเขียนของญี่ปุ่นมันจะแบบมี masking tape หรือว่าเทปแปะเนี่ยเยอะมากๆเลยซึ่งลายมันจะแบบหลากหลายมากๆแล้วมันก็จะแบบโอ้โหมันตะการตามากๆนะครับคือคนนี้เขาก็ชอบ masking tape เขาก็เลยดีไซน์นาฬิกาที่เราสามารถเอา masking tape มาดีไซน์นาฬิกาต่อได้อีกทีหนึ่งด้วยซึ่งนาฬิกามันเจ๋งมากนะตรงที่เราสามารถเอา masking tape มาใส่บนนาฬิกาได้เหมือนแบบเป็นเคสกันกระแทกนะครับแล้วก็เป็นเทปที่สามารถดึงออกมาใช้งานได้จริงนะแล้วเราก็สามารถตัดตัว masking tape ด้านในแล้วก็เอาไปแปะไอ้ตรงที่แบบมันเป็นจานหลุมเข้าไปด้านในของเขานะครับเนี่ยเพื่อนๆจะลองดูจากรูปก็ได้นะครับมันจะมีส่วนที่แบบเป็นแอ่งกระทะเข้าไปแล้วก็มันจะเหมือนเป็นสเกลบอกเวลาใช่ไหมครับเราสามารถตัด masking tape เนี่ยมาแปะลงไปแล้วก็ลอกออกแปะใหม่ลอกออกแปะใหม่ได้ตามดีไซน์ของตัวลาย masking tape เลยแล้วก็เวลาใส่อยู่สมมุติว่าอยากจะแปะเทปก็ดึงออกมาปื๊ดแปะแปะซึ่งแบบโอ้โหอันนี้ไอเดียแบบโอ้โหดีเวอร์นะครับก็เป็นอีกอันนึงที่ผมชอบมากๆเหมือนกันนะคือหลุดโลกจริงคือเรียกว่าไอเดียแบบมันบียอนความคิด
ความอ่านเราทั่วๆไปมากๆนะครับอันนี้คือหนึ่งในเรือนที่เจ๋งมากๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรือนที่5นะครับ Marking Tape Watch ต่อไปเรือนที่6นะครับอันนี้ก็ผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ธรรมดาที่สุดละนะครับแต่ว่าบนความธรรมดามันก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าอันเนี้ยเป็นนาฬิกาที่สำหรับคนที่ชอบออกไปแบบตากแดดนะครับเพราะว่าอันนี้คือนาฬิกาแดดครับเพื่อนๆคือเราจะเคยเห็นนะว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีการใช้เป็นนาฬิกาแดดที่มันจะมีแบบเป็นการตีเส้นที่พื้นหินหรือว่าการแกะสลักแล้วก็จะมีแท่งขึ้นมาอันนึงแล้วก็เวลาแดดพระอาทิตย์มันส่องแสงมามันก็จะตกเป็นเงาเพื่อชี้ว่าตอนนี้คือกี่โมงแล้วนะครับเรือนนี้เลยนะครับดีไซน์มาคอนเซปต์เดียวกันเลยก็คือเราสามารถอย่างเงี้ยดูจากรูปขวานะเปิดจานขึ้นมาดึงแท่งที่เป็นแกนให้เงาตกกระทบมาเสียบแล้วก็ตั้งไว้มันก็จะทำท่าแบบเหมือนเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีทิศในการหันให้อย่างถูกต้องนะครับนาฬิกาเรือนนี้มีเข็มทิศมาให้ด้วยนะพอเราหันถูกทิศแล้วนะครับทำมุมเรียบร้อยแล้วก็รอดูว่าแดดเนี่ยตกลงมาเนี่ยที่ตำแหน่งไหนเราก็ส่องกันไปแล้วก็อ่านค่าว่าตอนนี้คือกี่โมงก็ว่ากันไปนะครับหน้าตาจะออกแนวคล้ายๆกับจานดาวเทียมนะทีแรกผมนึกว่าเป็นนาฬิกา GPS แต่จริงๆคือนาฬิกาแดดเลยนะครับก็เจ๋งมากนะอันนี้ก็ไอเดียที่เก๋ๆดีแต่ผมว่าแบบอาจจะดูไม่ได้หวือหวามากนะครับเมคานิคอลก็เก๋แต่ว่ามันก็นาฬิกาแดดทั่วๆไปประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรือนที่6เรือนที่7อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเอาจริงนะตอนแรกผมเห็นเรือนนี้ผมเฉยๆมากเลยชอบน้อยสุดเลยแต่ว่าพอมาดูคอนเซปต์เขานะกลายเป็นว่าผมชอบเรือนนี้เบอร์1เลยนะเพื่อนๆคือมันเจ๋งมากมันเป็นนาฬิกาที่เรียกว่า ambidextrous นะครับซึ่งคำว่า ambidextrous เนี่ยมันแปลว่าคนที่สามารถใช้มือซ้ายมือขวาได้ทั้ง2มือในความถนัดเท่าๆกันคนถนัด2ข้างว่าง่ายๆนะครับซึ่งคนแบบนี้หาได้ไม่ได้ง่ายนะเพราะว่าคนเราเนี่ยส่วนมากก็จะถนัดข้างใดข้างหนึ่งใช่ไหมครับผมถนัดมือขวาบางคนอาจจะถนัดมือซ้ายแต่ว่าคนที่สามารถใช้งานได้ทั้ง2มือดีเท่าๆกันมันเป็นคนส่วนน้อยจริงๆซึ่งนาฬิกาเนี่ยเขาก็เลยดีไซน์มาให้ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่สามารถใช้งานได้ทั้ง2มือเท่าๆกันดังนั้นเขาก็จะไม่มีการต้องมาเลือกว่านาฬิกาเขาต้องใส่มือขวาหรือว่ามือซ้ายเป็นหลักเขาอยากจะได้นาฬิกาที่สามารถใส่มือขวาก็ได้หรือว่าใส่มือซ้ายก็ได้โดยที่มีการดีไซน์เพื่อให้มันสามารถเปลี่ยนข้างได้โดยตรงด้วยซึ่งผมฟังคอนเซปต์แล้วแบบมันจะเป็นยังไงนะมันออกมาเป็นแบบนี้เพื่อนๆคือนาฬิกาของเขาจะเจ๋งมากตรงที่นึกภาพนะนาฬิกาครึ่งล่างของนาฬิกาจะเป็นสีเงินแล้วก็หน้าปัดขาวแต่ว่าครึ่งบนมันจะเป็นตัวเรือนสีดำแล้วก็ตัวหน้าปัดของนาฬิกามันจะมีการเล่นเลเยอร์ในการทำดีไซน์ของสีหน้าปัดให้ถ้าเกิดเรามองจากข้างหนึ่งเราจะเห็นระนาบที่มันเป็นสีขาวแต่ถ้าเกิดเราพลิกนาฬิกาหันไปมองอีกด้านหนึ่งนะครับมันจะเห็นระนาบเป็นสีดำดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดเราเอานาฬิกาเนี่ยมาใส่บนมือข้างนี้แล้วเรามองย้อนขึ้นไปเราก็อาจจะเห็นตัวเรือนเนี่ยเป็นสีดำนะครับแล้วก็หน้าปัดดำแต่ถ้าเกิดเราย้ายนาฬิกาเนี่ยมาใส่ข้างนี้นาฬิกาเนี่ยมันก็จะพลิกด้านแล้วก็มุมมองสายตาเรามันจะมองอีกสีหนึ่งของนาฬิกาละเราก็จะเห็นนาฬิกาเนี่ยจากเดิมเป็นสีดำบนข้อมือข้างนี้กลายเป็นนาฬิกาสีเงินแล้วก็หน้าปัดเป็นสีขาวแทนซึ่งแบบโอ้โหแบบไอเดียดีมากเลยนะเพื่อนๆแล้วก็เข็มเนี่ยก็มีการพลิกด้านอะไรกันเรียบร้อยเป็นเรื่องเป็นราวคือเหมือนซื้อนาฬิกาเรือนเดียวได้2สีซึ่งแบบมันเจ๋งไอเดียมันบันเจิดมากแล้วก็หน้าตานาฬิกาดูดีด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่ผมว่าผมชอบที่สุดเลยของตระกูลนาฬิกาของไซโก้ในปีนี้นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับโปรเจกต์การออกแบบนาฬิกาของไซโก้ซึ่งใครที่อยากดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับโปรเจกต์ปีนี้ผมต้องบอกว่าดีกว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะครับปีที่แล้วก็ว่าดีแล้วนะแต่ว่าปีนี้คือแบบบียอนเหนือความคาดหมายมากๆยังไงก็ไปดูกันได้นะอันนี้เจ๋งมากนะครับประมาณนี้